ขับรถมาถึง4แยกถ้าอยากเลี้ยวซ้ายเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายถ้าอยากเลี้ยวขวาเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมคะแต่ถ้าอยากตรงไปเราจะเปิดไฟอะไรดีคะบางคนอาจจะเลือกใช้วิธีเปิดไฟฉุกเฉินซึ่งวิธีการเปิดไฟฉุกเฉินนี้เป็นวิธีการที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะไฟฉุกเฉินมีไว้ใช้สำหรับรถที่จอดเสียหรือรถที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะที่ถูกต้องคือไม่ต้องเปิดไฟอะไรทั้งนั้นเลยค่ะแค่ก่อนออกรถให้ทำการมองซ้ายและมองขวาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วค่อยๆขับตรงไปเท่านั้นเองค่ะถ้าอยากได้เทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้อีกฝากกดติดตามเบสเซอร์วิสไว้ได้เลยนะคะ